สวัสดีค่ะทุกคนป้ามนเอง มนฤดี อายุ 65 ปีแล้วนะคะ วันนี้ยืนอยู่ท่ามกลางกลิ่นแป้งดินสอพองที่ยังลอยฟุ้ง ควันหลงสงกรานต์ยังไม่จางเลยเนาะ ลองมองรอบๆสิคะ เวทีเราประดับดอกดาวเรืองสีเหลืองอร่าม ร่มสีสันสดใสห้อยระยิบระยับเหมือนเพิ่งผ่านวันสาดน้ำมาเมื่อวาน ทุกคนใส่เสื้อลายดอกกันมาเต็มไปหมด เห็นแล้วใจมันชื่นเหมือนได้ย้อนไปเป็นสาวรำวงสมัยวัยรุ่นเลยค่ะ วันนี้ป้าไม่ได้มานั่งเล่าประวัติศาสตร์หรือสอนอะไรยาวๆนะคะ แต่จะมาแชร์เรื่องราวชีวิตป้าที่เปลี่ยนไป เพราะป้าตัดสินใจเลิกเป็นคนดี ฟังดูแปลกๆใช่ไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเปลี่ยนชีวิตป้ายังไง ถ้าใครอยากสนับสนุนป้ามนให้เล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้ต่อ ช่วยกดลิงก์ Buy Me a Coffee ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เหมือนสาดน้ำให้กำลังใจป้าสักขันเลยค่ะ ก่อนอื่น ขอบอกนิดนึงว่าป้าเคยเป็นข้าราชการ ชีวิตวนลูปอยู่กับการทำให้ทุกคนรอบตัวแฮปปี้ ไม่ว่าจะลูก สามี เจ้านาย หรือแม้แต่ป้าข้างบ้าน เหมือนสงกรานต์ทุกวัน ป้าต้องวิ่งหาถังน้ำสาดให้ทุกคนชุ่มฉ่ำแต่ตัวเองหน้าเหรอ เปียกโชกจนหนาวสั่นเลยค่ะ จนวันหนึ่ง ป้าไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เขียนโดยโกโด โทคิโอะ แปลโดยอากิรา รัตนาภิรัตน์เล่มนี้เหมือนน้ำเย็นๆสาดใส่ใจป้าเลยค่ะ ทำให้ตื่น มันบอกว่า การเป็นคนดี ที่พยายามให้ทุกคนชอบเนี่ย บางทีมันทำให้เราลืมตัวเองไปเลย ป้าอ่านแล้วเหมือนได้ยินเสียงตัวเองในใจที่บอกว่า มนฤดีถึงเวลาค้นหาความสุขของตัวเองแล้วนะ สงกรานต์ที่ผ่านมานี่เอง ทุกคนสนุกกันไหมคะ ป้าเชื่อว่าเราทุกคนคงมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่า ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้เพื่อคนอื่น ป้าเองเคยเป็นแบบนั้นค่ะ ลองนึกภาพตามป้านะคะ วันที่เราไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องถือถังน้ำให้ใคร ใจมันจะเบาเหมือนลอยไปกับสายน้ำเลยใช่ไหมวัยอย่างเราเนี่ย มันเหมือนช่วงหลังสงกรานต์ที่ทุกอย่างสงบลงแล้ว ถึงเวลาที่เราจะล้างใจให้ใส แล้วเจอตัวตนของเราจริงๆสักที เหมือนน้ำในขันที่สะท้อนหน้าเราชัดเจน ไม่มีอะไรมาบัง ป้าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสความรู้สึกนั้น มันเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนวันสงกรานต์ที่ใจเราเบิกบานฮ่าป้าจะเล่านะ สงกรานต์สมัยก่อน ป้าเคยช่วยจัดงานทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ แป้งทาหน้าเต็มไปหมด หลังดอกเพราะยกถังน้ำหนักเป็นตัน สุดท้ายไม่มีใครจำชื่อป้ามนได้สักคน ตอนนั้นขำตัวเอง แต่ก็แอบเหนื่อยใจนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ สงกรานต์ที่ผ่านมา ไปเที่ยวไหน หรือทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ ลองแชร์หน่อย ป้าอยากฟัง อย่ามัวเขิน ใครอยากเล่าก่อน ยกมือเลยค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่ป้าได้ยินเรื่องราวสงกรานต์ของทุกคนแล้ว ใจมันพองโตเหมือนได้ไปสาดน้ำด้วยกันมาเลย ทีนี้ ป้าจะพาย้อนกลับไปดูชีวิตป้ามนสมัยก่อนหนนี้หน่อยนะคะ ช่วงที่ป้ายังเป็นข้าราชการ ยังวิ่งวุ่นอยู่กับครอบครัว และยังคิดว่าต้องเป็นคนดี ให้ได้ทุกวัน ลองนึกภาพตามป้านะคะ มันเหมือนสงกรานต์ที่ไม่มีวันจบ ป้าถือถังน้ำหนัก10 กิโล วิ่งสาดให้ทุกคนชุ่มฉ่ำแต่ตัวเองหน้าเหรอ เหนื่อยจนแทบล้ม แถมใจมันหนักอึ้งเหมือนถังนั้นไม่มีวันว่าง ป้าเคยคิดว่าการเป็นคนดี คือการทำให้ทุกคนรอบตัวแฮปปี้ ไม่ว่าต้องเหนื่อยแค่ไหน ลูกอยากได้อะไร ป้าต้องหามาให้
สามีอยากกินอะไร ป้าต้องเข้าครัว เจ้านายสั่งงานเพิ่ม ป้าต้องพยักหน้ารับ เพื่อนบ้านชวนช่วยงาน ป้าต้องยกมือสมัครทันที จำได้เลย สงกรานต์สมัยก่อนนี้ป้าเหมือนเป็นซูเปอร์วูแมนของหมู่บ้านเลยค่ะ จัดขบวนรถแห่ ซื้อของแจกเด็กๆ เตรียมน้ำเตรียมแป้งให้ครบทุกจุด กลัวเขาไม่สนุก กลัวเขาไม่ประทับใจ แต่รู้ไหมคะ สุดท้ายป้ากลับมานั่งเหนื่อยอยู่คนเดียว ใจมันเหมือนถังน้ำที่รั่ว ไม่เคยเต็มสักที ในหนังสือ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ของโกโด โทคิโอะ เขาบอกว่า คนดี แบบที่ป้าเป็นเนี่ย จริงๆแล้วคือคนที่กลัวถูกเกลียด กลัวคนอื่นมองไม่ดี ป้าอ่านแล้วสะดุ้งเลยค่ะ เพราะมันจริง ป้าเคยกลัวไปหมด ถ้าป้าไม่ช่วยงานสงกรานต์ เพื่อนบ้านจะว่าไหม ถ้าป้าไม่ทำอาหารให้ลูกทุกวัน เขาจะน้อยใจหรือเปล่า ถ้าป้าบอกเจ้านายว่าไม่ไหว เขาจะคิดว่าป้าไม่เก่งหรือเปล่า ทุกครั้งที่คิดแบบนี้ ใจมันเหมือนถูกมัดด้วยเชือกแน่นๆ มันหนักจนบางวันป้าแอบนั่งร้องให้เงียบๆในห้องครัว ลองจินตนาการตามป้าสิคะ ทุกครั้งที่เรายอมทำอะไรเพื่อคนอื่น โดยที่ใจเราไม่ได้อยากทำ มันเหมือนเราเติมน้ำลงในถังของคนอื่น แต่ถังของตัวเองกลับแห้งผาก ใจเราค่อยๆร้าวเหมือนแก้วที่ถูกกระแทกแรงๆ มันไม่ใช่แค่เหนื่อยกายนะคะ แต่ใจมันเหนื่อย มันเหมือนเราวิ่งอยู่ในงานสงกรานต์ที่ไม่มีวันหยุด ไม่มีเวลาได้นั่งพัก ได้ยิ้มให้ตัวเอง ป้าจำได้เลย สงกรานต์ครั้งหนึ่ง ป้าซื้อของแจกเด็กทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ขนม น้ำหวาน เต็มรถเข็น กลัวเขาไม่ชอบ กลัวเขาคิดว่าป้าลืมตัว สุดท้ายเงินในกระเป๋าหมดเกลี้ยง เด็กๆวิ่งไปเล่นน้ำต่อ ไม่มีใครหันมาขอบคุณป้าสักคำ ตอนนั้นป้าขำตัวเอง แต่ก็แอบคิดว่าทำไมชีวิตมันต้องหนักขนาดนี้ ชีวิตป้าตอนนั้นเหมือนอยู่ในกรงที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเลยค่ะ กรงที่ทำจากความกลัว ความกังวลว่าคนอื่นจะมองยังไง ป้าเคยคิดว่านั่นคือหน้าที่ของคนดี ที่ต้องเสียสละ ต้องยอม แต่ยิ่งทำ ใจยิ่งว่างเปล่า มันเหมือนน้ำในขันที่สงกรานต์ ดูเหมือนเยอะ แต่สาดไปสาดมา เหลือแค่ก้นขัน ป้าผ่านวันเวลาแบบนั้นมานาน จนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือน สงกรานต์ปีหนึ่ง ป้าล้มป่วยหนักเลยค่ะ หมอบอกว่าเหนื่อยเกินไป ความดันขึ้น หัวใจเต้นไม่ปกติ ป้าต้องนอนโรงพยาบาลหลายวัน ตอนนั้นป้านั่งมองเพดานห้องสีขาว แล้วถามตัวเองว่ามลฤดีทำไมชีวิตถึงต้องหนักขนาดนี้ ทำไมต้องวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่นตลอด นั่นคือจุดที่ป้าเริ่มสงสัยค่ะ เริ่มรู้สึกว่า การเป็นคนดี ที่ป้าพยายามมาตลอด มันอาจจะไม่ใช่คำตอบของความสุขจริงๆ มันเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในงานสงกรานต์ที่ทุกคนสนุก แต่เราเป็นคนยกถังน้ำอยู่ข้างหลังเวที ลองนึกภาพตามป้าสิคะ ใจที่หนักอึ้ง มันเหมือนถังน้ำที่เราถือจนมือสั่น แต่ไม่กล้าวาง เพราะกลัวคนอื่นจะว่า กลัวเขาจะไม่รักเรา แต่รู้ไหมคะว่าอย่างเราเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่เราจะวางถังนั้นลง วางเพื่อให้เกียรติใจตัวเอง เพื่อให้ใจเราได้หายใจ ได้เติมน้ำให้ตัวเองบ้าง เหมือนหลังสงกรานต์ที่ทุกอย่างสงบลง เราได้เห็นน้ำใสๆในขัน เห็นหน้าตัวเองสะท้อนชัดเจน ป้าจะเล่าต่ออีกนิดนะคะ มีครั้งหนึ่ง สงกรานต์ที่หมู่บ้านจัดใหญ่ ป้าถึงขั้นไปซื้อน้ำหวานมาหลายลัง แจกทุกบ้านเลยค่ะ
กลัวเขาคิดว่าป้าไม่เต็มใจช่วยงาน ตอนนั้นป้าคิดว่านี่คือหน้าที่ แต่พอแจกเสร็จ ป้ากลับมานั่งเหงาๆที่บ้าน มองถังน้ำที่ว่างเปล่า แล้วรู้สึกว่าทำไมใจมันไม่ชุ่มชื่นเหมือนที่หวังไว้ ตอนนั้นป้ายังไม่รู้ค่ะ ว่าปัญหาคืออะไร แต่ตอนนี้ป้ารู้แล้ว เพราะหนังสือเล่มนั้นบอกป้าว่า การเป็นคนดีที่เสียตัวเองไป มันไม่เคยทำให้ใจเราอิ่มเลย ป้ายังจำได้อีกครั้งหนึ่ง สงกรานต์ปีนั้นป้าถึงขั้นไปช่วยตีกลองในขบวนแห่ด้วยตัวเองเลยค่ะ เพราะกลัวว่าเด็กๆจะไม่มีคนนำขบวน ป้าตีกลองจนแขนเมื่อย ทุกคนสนุกกันใหญ่ แต่ป้ากลับรู้สึกว่างเปล่า มันเหมือนป้าพยายามสาดน้ำให้ทุกคน แต่ลืมเติมน้ำให้ใจตัวเอง ป้าผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมานานจนลืมนับปี ลืมถามตัวเองว่ามลฤดีเธออยากได้อะไรจากชีวิตบ้าง จนวันที่ป้าป่วยนอนโรงพยาบาล ป้าเริ่มรู้สึกว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว ถึงเวลาต้องหาคำตอบว่า ความสุขที่แท้จริงมันหน้าตาเป็นยังไง ทุกคนล่ะคะ เคยมีโมเมนต์แบบป้าไหม โมเมนต์ที่รู้สึกว่าเหนื่อยใจเพราะพยายามทำให้ทุกคนพอใจ ไม่ต้องเป็นงานสงกรานต์ก็ได้นะ อาจจะเป็นวันที่เรายอมทำอะไรที่ไม่อยากทำ หรือวันที่เรากลัวคนอื่นจะมองไม่ดี ลองแชร์หน่อยสิคะ ป้าอยากฟัง ใครอยากเล่าเป็นคนแรก ยกมือเลยค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคน หลังจากที่ป้าเล่าถึงวันที่ใจมันหนักอึ้งเหมือนถังน้ำสงกรานต์เต็มไปด้วยความกดดัน ตอนนี้ป้าจะพาไปดูช่วงที่ชีวิตป้าเริ่มเปลี่ยนค่ะ มันเหมือนลมเย็นๆหลังวันสาดน้ำที่ทุกอย่างเริ่มสงบลง แล้วป้าได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนเป็นครั้งแรก ลองนึกภาพตามป้านะคะ ป้ามนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเก่าๆของบ้าน หน้าต่างเปิดกว้าง ลมพัดพากลิ่นดอกไม้จากงานสงกรานต์เข้ามาเบาๆ บนโต๊ะมีขันน้ำใบเล็กจากงานเมื่อวาน และหนังสือ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข วางอยู่อย่างเงียบๆ มันคือจุดเริ่มต้นที่ป้าเริ่มรู้ว่า ถึงเวลาค้นหาตัวเองแล้ว ป้าจะเล่าตรงๆเลยนะ สงกรานต์เมื่อปีที่แล้วนี่แหละ ป้าเริ่มเปลี่ยนครั้งใหญ่ ทุกปีป้าจะเป็นหัวหน้าทีมจัดงานหมู่บ้าน ขนของ แจกน้ำ จัดขบวนจนเหงื่อท่วม แต่ปีนั้น ป้าตัดสินใจทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน ป้าบอกเพื่อนบ้านว่า ปีนี้ป้าขอพักไม่ช่วยจัดงานใหญ่แล้วนะ โอ้โห ใจเต้นแรงเหมือนกลองในขบวนแห่เลยค่ะ กลัวเขาจะว่า กลัวเขาจะมองว่าเป็นป้าใจร้าย แต่รู้ไหมคะ พอพูดออกไป มันเหมือนสาดน้ำทิ้งความกดดันทั้งหมด เพื่อนบ้านพยักหน้า บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาคนอื่น แล้วโลกก็ไม่แตก ป้าตื่นเต้นเหมือนเด็กที่ได้เล่นน้ำครั้งแรกเลยค่ะ ในหนังสือของโกโด โทคิโอะ เขาบอกว่า การเลิกเป็นคนดี ไม่ใช่การเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่คือการกล้าปฏิเสธ กล้าเลือกสิ่งที่ใจเราต้องการ ป้าอ่านแล้วรู้สึกเหมือนมีคนมาเขย่าตัว มลฤดีตื่นได้แล้ววัยอย่างเราเนี่ย มันเหมือนนกที่อยู่ในกรงมานาน ลองนึกภาพตามป้าสิคะ วันที่เราเปิดประตูกรงนั้น นกตัวนั้นจะโบยบินไปไกลแค่ไหน มันจะเห็นท้องฟ้า เห็นสายน้ำที่สะท้อนแสงแดด เหมือนวันสงกรานต์ที่ทุกอย่างสดชื่น ใจเราจะเบาเหมือนลอยไปกับลม ป้าตื่นเต้นแค่คิดถึงมัน แล้วป้าก็เริ่มลงมือทำ ครั้งแรกที่ป้าปฏิเสธงานสงกรานต์ ป้าคิดว่าจะรู้สึกผิด แต่เปล่าเลยค่ะ ป้ากลับรู้สึกโล่ง เหมือนวางถังน้ำหนัก10 กิโลลงสักที ป้าบอกตัวเองว่า
มลฤดีวัยนี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครแล้วถึงเวลารักตัวเองบ้าง แล้วป้าก็เริ่มมองหาสิ่งที่ป้าชอบจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำ ลองนึกภาพตามป้านะคะ ใจที่เคยหนัก มันค่อยๆกลายเป็นน้ำใสในขัน เห็นตัวเองชัดเจนขึ้นทุกวัน มันเหมือนได้เริ่มสงกรานต์ใหม่ในใจตัวเอง ที่เราเลือกสาดน้ำให้ตัวเราเองบ้าง ป้าจะเล่าต่อถึงสิ่งที่ป้าค้นพบค่ะ ป้าเริ่มลงเรียนวาดภาพสีน้ำ ใช่แล้วค่ะ ป้ามนที่เคยจับแต่ปากกาเขียนรายงาน วันหนึ่งหยิบผู้กันขึ้นมา วาดดอกไม้ ใบไม้ ยังกับเด็กเพิ่งหัดเขียน แรกวาดแล้วขำตัวเองเลย มันเหมือนแป้งดินสอพองเลิ้นหน้าในวันสงกรานต์ แต่ยิ่งวาด ใจมันยิ่งเต็มไปด้วยสีสัน ป้าพบว่ามือที่เคยเหนื่อยจากการทำงาน สามารถสร้างอะไรสวยๆได้จนตัวเองทึ่ง ป้าคิดว่า ถ้าสงกรานต์น่าจะเอาภาพไปประดับงานหมู่บ้านซะเลย ต่อมา ป้าตัดสินใจเข้ากลุ่มเต้นรำพื้นบ้านค่ะ โอ้ย แรกอายมาก ป้าเนี่ยเคยรำตอนสาวๆ แต่ตอนนี้ตัวแข็งเหมือนไม้กระดาน แต่พอได้ลองเต้น รู้สึกเหมือนย้อนไปเป็นสาวรำวงในงานสงกรานต์เลยค่ะ เพื่อนในกลุ่มหัวเราะกันลั่น มีคนลื่นบ้าง เต้นผิดจังหวะบ้าง แต่ทุกคนสนุกจากใจ ป้าพบว่าการขยับตัวไปกับจังหวะเพลง มันเหมือนสาดน้ำให้ใจตัวเองชุ่มฉ่ำ มันไม่ใช่แค่การเต้น แต่มันคือการปลดปล่อย แล้วก็มีอีกอย่างที่ป้าชอบมาก คือการทำอาหารสูตรใหม่ๆ ป้าลองทำข้าวแช่สูตรพิเศษ ใส่ดอกมะลิจากสวนหลังบ้าน แจกเพื่อนบ้านหลังสงกรานต์ เขาชมกันใหญ่เลยค่ะ แต่ที่สำคัญ ป้าทำเพราะป้าชอบ ไม่ใช่เพราะต้องทำเพื่อใคร ป้าจะบอกให้ว่า การทำอะไรเพราะใจอยากทำ มันเหมือนเติมน้ำลงในขันของตัวเอง ทุกหยดมันเติมเต็มใจเรา ลองนึกภาพตามป้าสิคะ วันที่เราได้ทำอะไรที่รัก ใจมันจะเบิกบานเหมือนวันสงกรานต์ที่มีแต่รอยยิ้ม ป้าจะเล่านิดหนึ่งนะคะ ตอนที่ป้าบอกเพื่อนบ้านว่าไม่ช่วยยกถังน้ำในงานสงกรานต์อีกแล้ว เพื่อนมองป้าเหมือนเป็นเอเลี่ยนเลยค่ะ ป้าขำจะตาย แต่สุดท้ายเขาก็หาคนอื่นช่วยได้ ไม่มีอะไรพังสักหน่อย ตอนนั้นป้ารู้เลยว่า การกล้าปฏิเสธมันเหมือนเปิดประตูให้ตัวเองได้หายใจ ป้าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลองอะไรใหม่ๆ มันเหมือนได้เริ่มต้นสงกรานต์ในใจตัวเองทุกวัน ป้ายังจำวันนั้นได้ดีเลยค่ะ วันที่ป้านั่งวาดภาพสีน้ำครั้งแรก ป้าทุ่มเทจนลืมเวลา ลืมกังวลว่าใครจะว่าอะไร มันเหมือนใจป้าได้พักผ่อนครั้งแรกในรอบหลายปี ป้าคิดถึงคำในหนังสือที่บอกว่า เมื่อเราเลิกเป็นคนดีที่เสียตัวเองเราจะเจอตัวตนที่แท้จริง แล้วป้าก็เจอจริงๆค่ะ ป้ามนที่เคยกลัวคนอื่นไม่ชอบ เริ่มกลายเป็นป้ามนที่ยิ้มจากใจได้ ป้าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสความรู้สึกนี้ มันเหมือนน้ำใสที่ไหลผ่านใจ ล้างทุกอย่างที่เคยหนักออกไป วัยอย่างเราเนี่ย มันเหมือนช่วงหลังสงกรานต์ที่ทุกอย่างสงบลงแล้ว เราไม่ต้องวิ่งตามขบวนแห่ ไม่ต้องถือถังน้ำให้ใคร ป้าพบว่าการได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง มันเหมือนได้สาดน้ำให้ใจเราเอง มันชุ่มฉ่ำ มันสดชื่น ป้าจะเล่าอีกนิดนะ มีวันหนึ่งป้าลองทำน้ำพริกสูตรใหม่ แจกเพื่อนบ้าน เขาชอบกันใหญ่ แต่ป้าบอกเขาตรงๆว่า ป้าทำเพราะป้าสนุกนะไม่ได้ทำเพื่อให้ใครชม ทุกคนล่ะคะ อยากลองอะไรใหม่ๆในสงกรานต์หน้าไหม อาจจะไม่ต้องวาดภาพหรือเต้นรำแบบป้า แต่เป็นอะไรที่ใจเราอยากทำมานาน ลองบอกป้ามาสิคะ ใครอยากแชร์เป็นคนแรก ยกมือเลย เอาล่ะค่ะทุกคน
มาถึงจุดที่ป้าเริ่มเห็นแสงสว่างในใจตัวเองแล้วนะคะ มันเหมือนวันสงกรานต์ที่แดดออกเต็มที่ น้ำในขันสะท้อนแสงวิบวับ ใจป้ามันเบิกบานเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ จากที่เคยเป็นป้ามนที่วิ่งวุ่นเพื่อคนอื่น ตอนนี้ป้าเริ่มเลือกสิ่งที่ทำให้ใจตัวเองชุ่มฉ่ำ ลองนึกภาพตามป้าสิคะ วันที่เราไม่ต้องถือถังน้ำหนัก10 กิโลให้ใคร แต่ได้นั่งจิบน้ำเย็นๆ มองสายน้ำไหล ฟังเสียงหัวเราะจากงานสงกรานต์ มันคือความสุขที่เรียบง่าย แต่เติมเต็มใจได้ล้นขัน ป้าจะเล่าถึงสงกรานต์ล่าสุดให้ฟังนะคะ ปีนี้ป้าไม่ได้เป็นหัวหน้าจัดงานหมู่บ้านแล้ว แต่ป้าเลือกไปร่วมงานในแบบของป้าเอง ป้าเอาภาพวาดสีน้ำที่ป้าฝึกมาทั้งปีไปประดับเวที โอ้โห เด็กๆในหมู่บ้านวิ่งมาดู ชี้ภาพดอกไม้แล้วถามว่า ป้ามนวาดเองเหรอ สวยจัง ป้าตอบไปว่า ใช่จ้ะป้าสนุกมากตอนวาด ใจมันพองโตเหมือนได้สาดน้ำให้ตัวเองชุ่มฉ่ำ ไม่ใช่เพราะคำชม แต่เพราะป้าได้ทำอะไรที่รัก และได้แบ่งปันจากใจจริงๆ แล้วก็มีอีกโมเมนต์ที่ป้าประทับใจมาก ในงานสงกรานต์ป้าขึ้นไปเต้นรำพื้นบ้านกับกลุ่มเพื่อน ใช่ค่ะ ป้ามนที่เคยตัวแข็งเหมือนไม้กระดาน ตอนนี้กล้าโยกตัวไปตามจังหวะกลอง รำไม่แป๊ะหรอกค่ะ ลื่นบ้าง ผิดจังหวะบ้าง แต่ทุกคนในกลุ่มยิ้มกว้าง ผู้ชมตบมือให้ ป้ารู้สึกเหมือนย้อนไปเป็นสาวรำวงสมัยวัยรุ่น ป้าคิดในใจว่า มลฤดีนี่แหละชีวิตที่เธออยากมี มันไม่ใช่แค่การเต้น แต่มันคือการปล่อยใจให้บิน เหมือนนกที่ออกจากกรงในวันสงกรานต์ ป้ายังจำได้เลย มีเด็กในหมู่บ้านคนหนึ่งวิ่งมาถามป้าว่า ป้ามนทำไมป้าดูสนุกจัง ป้าตอบไปว่า เพราะป้าทำในสิ่งที่ป้ารักไงจ้า เด็กคนนั้นยิ้มแล้ววิ่งไปเล่นน้ำต่อ แต่คำถามนั้นมันติดอยู่ในใจป้า มันทำให้ป้าคิดถึงคำในหนังสือ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข ที่บอกว่า ความสุขที่แท้จริงมาจากการฟังเสียงใจตัวเอง ป้าพบว่าเมื่อเราเลือกทำอะไรเพื่อตัวเอง มันเหมือนสาดน้ำให้ใจเรา และน้ำนั้นก็กระเซ็นไปทำให้คนรอบตัวยิ้มได้ด้วย ป้าจะเล่าอีกนิดนะคะ สงกรานต์ปีนี้ป้าทำข้าวแช่สูตรพิเศษแจกเพื่อนบ้าน แต่ครั้งนี้ป้าบอกทุกคนตรงๆว่า ป้าทำเพราะป้าชอบทำถ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะ เขาหัวเราะกันลั่น เพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่า ป้ามนเปลี่ยนไปนะดูมีความสุขกว่าเดิม ป้าตอบไปว่า ใช่จ้ะเพราะป้าเลิกเป็นคนดีที่เสียตัวเองแล้ว ทุกคนขำ แต่ป้ารู้ว่าเขาสัมผัสได้ถึงความสุขที่ป้าส่งออกไป มันเหมือนน้ำในขันที่เต็มเปี่ยม พร้อมสาดให้ทุกคนชุ่มฉ่ำโดยไม่ต้องเสียตัวเอง การเปลี่ยนแปลงของป้ามันไม่ใช่แค่เรื่องสงกรานต์นะคะ แต่เป็นทุกวันในชีวิต ป้าตื่นเช้ามาด้วยรอยยิ้ม เปิดหน้าต่าง ฟังเสียงนก แล้วถามตัวเองว่า มลฤดีวันนี้อยากทำอะไรให้ใจชุ่มฉ่ำ บางวันป้าวาดภาพ บางวันป้าทำอาหาร บางวันป้าแค่นั่งมองต้นไม้ แต่ทุกวันคือสงกรานต์ใหม่ในใจป้า เพราะป้าเลือกที่จะรักตัวเอง และให้เกียรติความรู้สึกของตัวเอง ป้าจะบอกให้ว่า การเลิกเป็นคนดี ไม่ได้ทำให้ป้าเป็นคนใจร้าย แต่ทำให้ป้าเป็นป้ามนที่ใจดีกับตัวเองมากขึ้น ป้าสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่เลือกช่วยในแบบที่ไม่ทำร้ายใจตัวเอง ลองนึกภาพตามป้าสิคะ วันที่เราเติมน้ำให้ขันของตัวเองจนเต็ม เราจะมีพลังสาดน้ำนั้นให้คนรอบตัวได้มากแค่ไหน มันเหมือนงานสงกรานต์ที่ทุกคนยิ้ม เพราะใจเราก็ยิ้มจากข้างใน ป้าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสความรู้สึกนี้ ป้าจะเล่านิดหนึ่งนะคะ
หลังสงกรานต์ป้าไปเยี่ยมหลาน หลานถามป้าว่ายายมนทำไมยายดูเด็กจัง ป้าขำจนน้ำตาไหล ตอบไปว่าเพราะยายมีความสุขจากใจไงล่ะ หลานยิ้มแล้วกอดป้าแน่น ตอนนั้นป้ารู้เลยว่าความสุขที่มาจากใจเราเนี่ยมันส่งต่อได้จริงๆ มันเหมือนน้ำใสในขันที่สะท้อนรอยยิ้มของทุกคน ทุกคนล่ะคะ สงกรานต์ที่ผ่านมาได้ทำอะไรที่ทำให้ใจตัวเองชุ่มฉ่ำบ้างไหม หรือมีอะไรที่อยากลองทำในสงกรานต์หน้า เพื่อให้ใจได้ยิ้มจากข้างใน ลองแชร์กับป้าสิคะ ป้าอยากฟัง ใครอยากเล่าก่อน ยกมือเลยค่ะ ถึงจุดนี้แล้วนะคะทุกคน ป้ามนรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ในใจมาเลย จากป้าที่เคยถือถังน้ำหนักเพื่อคนอื่น ตอนนี้ป้าได้เจอน้ำใสในขันของตัวเอง ได้สาดน้ำให้ใจตัวเองชุ่มฉ่ำ และพบว่าความสุขมันง่ายกว่าที่คิด ลองนึกภาพตามป้าสิคะ วันที่เราไม่ต้องวิ่งตามขบวนแห่ของคนอื่น แต่ได้ยืนอยู่ท่ามกลางสายน้ำเย็นๆ พร้อมรอยยิ้มจากใจ มันเหมือนสงกรานต์ที่ใจเราเป็นเจ้าของงาน ป้าอยากสรุปสิ่งที่เรียนรู้ให้ทุกคนฟังนะคะ การเลิกเป็นคนดีที่เสียตัวเอง ไม่ใช่การกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่เป็นการให้เกียรติใจเรา การกล้าปฏิเสธ กล้าเลือกสิ่งที่เรารัก มันเหมือนวางถังน้ำหนัก10 กิโลลง แล้วหยิบขันน้ำใบเล็กมาเติมให้ตัวเอง ป้าค้นพบว่าเมื่อใจเราเต็ม เราจะมีพลังไปสาดน้ำให้คนรอบตัวได้มากขึ้น โดยไม่ต้องเสียตัวเอง ป้าจะบอกให้ว่าความสุขที่แท้จริงเริ่มจากใจเราเอง ในหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขของโกโดโทคิโอะเขาบอกว่าคนที่รักตัวเองจะรักคนอื่นได้ดีกว่า ป้าพบว่ามันจริงตั้งแต่ป้าเริ่มวาดภาพเต้นรำทำอาหารเพราะใจอยากทำป้าไม่ใช่แค่มีความสุขขึ้นแต่ป้ายังส่งความสุขนั้นให้คนรอบตัวได้มากกว่าเดิม ลองนึกภาพตามป้าสิคะ วันที่ใจเราเหมือนขันน้ำที่เต็มเปี่ยม ทุกหยดที่เราสาดออกไปมันจะทำให้ทุกคนยิ้มได้ โดยที่ขันของเรายังเต็มอยู่ ป้าจะเล่านิดหนึ่งนะคะ สงกรานต์ที่ผ่านมาป้ามีโอกาสคุยกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง เขาถามป้าว่ามลฤดีทำไมเดี๋ยวนี้ดูมีความสุขจัง ป้าตอบไปว่าเพราะป้าเลิกวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่นแล้ว เพื่อนคนนั้นยิ้มแล้วบอกว่าเขาอยากลองเปลี่ยนบ้าง ป้ารู้สึกเหมือนได้สาดน้ำเย็นๆให้ใจเขา และมันยิ่งทำให้ใจป้าชุ่มฉ่ำ ป้าคิดว่าถ้าทุกคนกล้าเลือกความสุขของตัวเองโลกนี้จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มเหมือนงานสงกรานต์ทุกวัน ป้าอยากชวนทุกคนให้ลองถามตัวเองนะคะเราอยากสาดน้ำให้ใจตัวเองด้วยอะไร อาจจะเป็นงานอดิเรกใหม่ๆ การพักผ่อนโดยไม่รู้สึกผิด หรือแค่กล้าบอกว่าไม่ เมื่อใจเราไม่พร้อมวัยอย่างเราเนี่ยมันเหมือนช่วงหลังสงกรานต์ที่ทุกอย่างสงบลง ถึงเวลาแล้วที่เราจะมองเห็นตัวเองในน้ำใสของขัน และยิ้มให้ตัวเองจากใจ ป้าจะบอกให้ว่าทุกย่างก้าวที่เราเลือกเพื่อตัวเองมันเหมือนสาดน้ำให้ใจเราเบิกบาน ป้าขอส่งต่อแรงบันดาลใจนี้นะคะ ไม่ต้องรอให้ถึงสงกรานต์หน้า เริ่มวันนี้เลย ลองทำอะไรเล็กๆที่ทำให้ใจชุ่มฉ่ำ อาจจะเป็นการร้องเพลงในห้องน้ำ เดินเล่นในสวน หรือนั่งจิบกาแฟเงียบๆ ทุกอย่างที่ทำให้ใจเรายิ้มมันคือสงกรานต์ในใจเรา ป้าคิดว่าถ้าใจเราชุ่มฉ่ำโลกทั้งใบก็ชุ่มฉ่ำไปด้วย ป้าจะทิ้งท้ายด้วยเรื่องเล็กๆนะคะ วันก่อนป้านั่งวาดภาพดอกไม้ที่ระเบียง
เด็กข้างบ้านวิ่งมาดูแล้วถามว่าป้ามนวาดให้หนูหน่อยได้ไหมป้าตอบว่าได้จะแต่หนูต้องวาดของหนูเองด้วยนะเราเลยนั่งวาดด้วยกันหัวเราะกันลั่นมันทำให้ป้าคิดว่าการที่เราเติมน้ำให้ขันของตัวเองมันไม่ได้แค่ทำให้เรามีความสุขแต่มันยังชวนคนอื่นให้หาขันของตัวเองมาเติมด้วยถ้าทุกคนอยากลองเปลี่ยนอะไรในชีวิตไม่ต้องกลัวว่าจะสายเกินไปวัยอย่างเราเนี่ยมันเหมือนน้ำในขันที่ยังใสพร้อมให้เราเริ่มสาดความสุขได้ทุกเมื่อป้าอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองว่าวันนี้จะสาดน้ำให้ใจตัวเองยังไงสุดท้ายนี้ป้าขอขอบคุณทุกคนที่มานั่งฟังเรื่องราวของป้ามนนะคะมันเหมือนเราได้นั่งล้อมวงในงานสงกรานต์ด้วยกันถ้าใครอยากสนับสนุนป้าให้เล่าเรื่องสนุกต่ออย่าลืมกดลิงก์Buy Me a Coffeeที่ด้านล่างนะคะเหมือนสาดน้ำเย็นๆให้ป้าสากขันเลยทุกคนล่ะคะพร้อมจะเริ่มสงกรานต์ใหม่ในใจตัวเองหรือยังยกขันขึ้นสาดน้ำให้ใจตัวเองกันเลยค่ะ